อยู่กับ Digital Break Time Podcast มันจะมีอยู่หนึ่งประเภทคอนเทนต์ที่อาจจะดูเหมือนไม่ว้าวหรือว่าไม่กระตุ้นความสนใจของคนอ่านคนดูได้เท่ากับ Real Time Content หรือว่า Viral Content นะครับแต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าแบรนด์ไม่ควรมองข้ามเลยนั่นก็คือ Evergreen Content ครับมาดูกันว่า Evergreen Content คืออะไรแล้วก็ทำไมทุกแบรนด์ควรมีรวมถึงผมก็จะมาเรียกว่าแจกโพยแล้วกันจากประสบการณ์เล็กๆน้อยๆว่า Evergreen Content แบบไหนที่ควรมีไว้ในเว็บไซต์ของเราครับมาเริ่มกันที่ว่า Evergreen Content คืออะไรนะคอนเทนต์ที่เป็น Evergreen เนี่ยก็คือคอนเทนต์ที่เรียกว่ามันไม่มีวันล้าสมัยละกันไม่ว่าจะผ่านไปกี่เดือนกี่ปีก็คงมีความเกี่ยวข้องกับผู้ชมผู้อ่านแล้วก็มักจะมีการถูกค้นหาอยู่เสมอนั่นเองซึ่งก็มักจะเป็นเนื้อหาประเภทที่ให้ความรู้พื้นฐานหรือว่าคำแนะนำที่แบบผู้คนสนใจนะครับโดยลักษณะที่ทำให้คอนเทนต์นั้นเป็นคอนเทนต์ Evergreen เนี่ยมักจะมีลักษณะเด่นๆก็คือไม่อิงกับเหตุการณ์เฉพาะช่วงเวลาแล้วก็ค้นหาได้ตลอดมันไม่มีความตกเทรนด์แล้วก็มันมีคุณค่าในระยะยาวสามารถแชร์แล้วก็ใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงได้เรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยลักษณะของมันคือจะต้องเป็นข้อมูลพื้นฐานหรือว่าความรู้ที่แบบผู้คนไม่ว่าเมื่อไหร่ยุคไหนสมัยไหนเนี่ยก็อยากจะรู้เรื่องนี้อยากจะค้นหาเรื่องนี้นะครับทีนี้ลักษณะเด่นๆมันประมาณนี้เนาะแล้วเราก็มาดูกันดีกว่าว่าทำไมแบรนด์ควรทำ Evergreen Content ละกันการที่แบรนด์มี Evergreen Content เนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มทราฟฟิกในระยะยาวครับเพราะว่าพอคอนเทนต์มันมีประโยชน์มันมีคุณค่าถูกค้นหาอยู่เสมอเนี่ยเว็บไซต์มันก็จะมีทราฟฟิกอย่างต่อเนื่องเนาะโดยไม่ต้องพึ่งพากันทำคอนเทนต์ที่มันหวือหวาหรือว่าการโปรโมทใหม่ๆตลอดเวลาอย่างที่2ก็คือมันลดภาระของคนทำงานในการอัปเดตเนื้อหาครับเพราะว่าแทนที่จะต้องเสิร์ฟคอนเทนต์ใหม่ตลอดเวลาอย่างเช่นทุกสัปดาห์ทุกวันอะไรเงี้ยการมี Evergreen Content อ่ะมันก็ช่วยลดความจำเป็นตรงนี้ลงแล้วก็อาจจะรีรันคอนเทนต์ได้นะครับในการไปโปรโมทช่องทางอื่นๆ3ก็คือมันช่วยเสริมภาพลักษณ์ในเรื่องของความเชี่ยวชาญครับเพราะว่าเนื้อหาลักษณะนี้เนี่ยพอมันมีคุณภาพมีประสิทธิภาพและก็มีประโยชน์ต่อคนอ่านคนดูเนี่ยมันก็จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือสร้างความเป็น top of mind นั่นแหละแบบว่าถ้าเป็นเรื่องนี้ก็จะนึกออกว่าแบรนด์เรานั่นเองที่เชี่ยวชาญนะมันเสริมสร้างตรงนี้ได้อย่างที่4ครับมันจะเป็นเหมือนฐานความรู้ที่จะนำไปต่อยอดเป็นคอนเทนต์อื่นๆครับคือ Evergreen Content มันเป็นเหมือนคอนเทนต์ที่จะกลายเป็นเสาหลักก็ได้หรือจะเรียกว่าเป็น core value ของคอนเทนต์ในเว็บเราในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นสารตั้งต้นในการต่อยอดเอาเป็นเนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องก็ได้เหมือนกันนะครับทำให้การวางแผนคอนเทนต์ของคนทำงานเนี่ยมันมีความต่อเนื่องแล้วก็เชื่อมโยงกันโดยมี Evergreen Content เนี่ยเป็นเสาหลักอยู่ทีนี้มาถึงตัวอย่างหัวข้อ Evergreen Content ที่น่าทำแล้วก็เว็บไซต์หรือว่าแบรนด์ควรมีไว้นะครับอย่างแรกก็คือวิธีการใช้สินค้าวิธีการดูแลรักษาหรือว่าขั้นตอนการใช้วิธีการใช้บริการต่างๆคู่มือพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นวิธีดูแลรองเท้าให้ใช้ได้งานขึ้นหรือว่าการใช้แอปแต่งรูปอะไรพวกนี้นะถ้ามันเป็นโปรดักต์ของเราหรือเซอร์วิสของเราอ่ะควรจะมีคอนเทนต์ประเภทนี้ไว้เพื่อที่เวลาคนสงสัยอ่ะก็จะมาเสิร์ชดูได้อย่างที่2ก็คือพวก FAQ ครับเป็นการรวมคำถามที่แบบไม่ว่าลูกค้าจะถามมาจากทางไหนอะไรเงี้ยก็เอามารวมไว้ในหน้าหนึ่งหรือว่าทำเป็นบทความเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วก็ตอบคำถามนั้นอย่างละเอียดนะครับเพื่อเป็นเรียกว่าจะเป็นคอนเทนต์ Evergreen ที่เพื่อมีคนสงสัยในการใช้งานมีคำถามก่อนซื้อก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเสิร์ชดูแล้วเจอได้ง่ายขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันจะช่วยลดภาระของพวกทีมบริการด้วยจะเป็นแอดมินหรือว่าเซลล์อะไรเงี้ยครับสามารถส่งหน้านี้ให้กับลูกค้าอ่านหรือว่าลูกค้าอาจจะไปเจอข้อมูลคำตอบก่อนแล้วโดยที่ไม่ต้องถามเซลล์เนาะ3ก็คือมันจะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเคล็ดลับหรือว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆครับก็คือสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างเรารู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะมีปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับสินค้าบริการเราอะไรเงี้ยก็แชร์เทคนิคตรงนี้เป็นบทความเป็นคอนเทนต์ไปเลยนะครับหรือว่าเทคนิคในการแก้ไขปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับวงการนี้อย่างเช่นวิธีแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ช้าคอมพิวเตอร์รันข้อมูลไม่เต็มประสิทธิภาพหรือว่าเทคนิคการจัดการเวลาสำหรับฟรีแลนซ์อันนี้ผมสมมุตินะอะไรที่มันเป็นแบบแนวทางที่
มาแก้ไขปัญหาของคนที่สนใจเรื่องนี้ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้คนสนใจแล้วก็เสิร์ชหาก็เป็นสิ่งที่ควรมีอย่างที่4ก็คือการเปรียบเทียบสินค้าหรือบริการแบบเข้าใจง่ายๆครับในกรณีที่แบรนด์ของเราเนี่ยมีสินค้าหรือบริการที่มากกว่า1แบบหรือว่ามีสินค้าในเทียร์เดียวกันที่หลายรุ่นหลายสีหลายสเปคอะไรอย่างเงี้ยควรมีหน้าคอนเทนต์ที่เป็นการเปรียบเทียบนะครับเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเขาเข้าใจความแตกต่างแล้วก็สิ่งที่โดดเด่นของแต่ละรุ่นแต่ละผลิตภัณฑ์ทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและมันก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญในการช่วยในการตัดสินใจซื้อเนาะอย่างที่5ก็คือคำแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับวงการนั้นๆอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมากับแบรนด์หรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้แต่ว่าเป็นคำแนะนำเป็นทริคเป็นทิปพื้นฐานเกี่ยวกับวงการนั้นอย่างเช่นเราทำขายเครื่องอบขนมเป็นเตาอบอะไรเงี้ยครับก็สามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบพื้นฐานการทำขนมเทคนิคการทำขนมอะไรเงี้ยได้เหมือนกันหรือว่าเราเป็นเกี่ยวกับสถาบันการเงินเกี่ยวกับการลงทุนอะไรเงี้ยก็ทำคอนเทนต์เสิร์ฟเกี่ยวกับคู่มือการลงทุนสำหรับมือใหม่สำหรับวัยเรียนอะไรเงี้ยเพื่อเป็นคอนเทนต์ที่ล้อม Product ล้อมผลิตภัณฑ์ของเราไว้ทำให้เว็บของเราหรือว่าแพลตฟอร์มของเรามันดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับอย่างต่อมาก็คือขั้นตอนการใช้บริการเป็นการอธิบายกระบวนการขั้นตอนต่างๆในการเซอร์วิสของเราไม่ว่าจะเป็นหลังการขายก่อนการขายหรือว่าการใช้บริการที่เป็นบริการหลักของเราเลยเนี่ยเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีข้อมูลที่มากพอในการที่จะตัดสินใจใช้บริการต่างๆนะครับเช่นขั้นตอนการสมัครบัญชีขั้นตอนการจองคิวหรืออะไรใดๆต่างๆเนี่ยก็สามารถทำมาเป็นคอนเทนต์ไว้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้อย่างสุดท้ายที่คิดว่าควรจะมีเป็นคอนเทนต์ Evergreen นะครับก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสินค้าบริการหรือแบรนด์ก็ได้ครับเป็นการแชร์ข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับวงการนั้นที่แบรนด์เราเนี่ยดำเนินงานอยู่เพื่อเป็นการช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่แบบดูเชี่ยวชาญแล้วก็แหล่งข้อมูลน่าเชื่อถือหรือพูดง่ายๆก็คือจะพูดเกี่ยวกับแบรนด์หรือสินค้าเราก็ได้หรือจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆก็ได้เหมือนมีเรื่องมีองค์ความรู้อะไรบางอย่างมีอัปเดตอะไรบางอย่างอยากจะมาเล่าเนี่ยก็ทำเป็นคอนเทนต์ไว้ได้ด้วยก็จะทำให้เราดูแบบเป็นตัวจริงยืนหนึ่งได้ง่ายขึ้นด้วยครับที่พูดมาเมื่อกี้ก็คือเป็นตัวอย่างของหัวข้อ Evergreen Content ที่คิดว่าแบรนด์ควรมีเนาะทีนี้ผมขอเสริมอย่างหนึ่งก่อนจะปิด EP นะครับก็คือเรื่องของเทคนิคในการทำ Evergreen Content ให้มันได้ผลนะครับอาจจะเป็นเทคนิคสั้นๆที่หลายๆคนทำอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าทำหรือยังทำถูกไหมเนี่ยก็ขอเสริมให้ละกันเทคนิคแรกก็คือเรื่องของข้อที่แบบไม่มีวันตกยุคนะครับตามคอนเซปต์ของ Evergreen Content เลยนะก็คือเลือกอะไรที่มันดูแบบจะไม่ตกเทรนด์ง่ายๆก็คือหลีกเลี่ยงการใช้คำหรือหัวข้อที่มันอิงกับเวลาเช่นเทรนด์ปี 2025 ข่าวล่าสุดอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันจะทำให้ตกเทรนด์ได้ง่ายแต่ให้เราเลือกหัวข้อที่มันจะมีผู้คนค้นหาอยู่เสมอนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นข้อมูลนั้นแต่เราอยากจะปรับปรุงอยากจะใส่เรื่องของระยะเวลาอะไรเงี้ยได้ไหมก็ได้ครับเพราะว่ามันก็จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถปรับปรุงเนื้อหาเล็กน้อยเมื่อมันจำเป็นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วEvergreen Content มันก็ถูกต้องแล้วก็น่าค้นหาอยู่เสมอแหละแต่ก็ต้องมีการแฟกต์เช็คกันอยู่เสมอด้วยเหมือนกันว่าข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงไปหรือยังมันมีอะไรที่ต่างไปจากเดิมอีกไหมมีการค้นพบอะไรใหม่ๆที่เราจำเป็นจะต้องมาอัปเดตไหมนะครับก็สามารถปรับปรุงอัปเดตคอนเทนต์ให้มันมีความใหม่อยู่เสมอแล้วก็ทำให้มันถูกต้องและทันสมัยได้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับคอนเทนต์ประเภท Evergreen ยกตัวอย่างให้เห็นภาพละกันอย่างเช่นเราแบบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไซส์รูป Facebook 2024 อะไรเงี้ยโอเคจากข้อแรกผมบอกเทคนิคไปนะว่าไม่ควรใส่พวกปีพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าคอนเทนต์ประเภทนี้ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าปีหน้ามันมีอัปเดตเราก็ใส่ได้แล้วก็พอปี 2025เราก็มารีวิสิตข้อมูลในคอนเทนต์นั้นแล้วก็เปลี่ยน heading เปลี่ยน title อะไรเงี้ยได้เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็น2เทคนิคนะมันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่เทคนิคที่3ก็คือควรใช้ภาษาที่มันเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่เจาะจงช่วงเวลาครับที่บอกว่าไม่เจาะจงช่วงเวลาอันตรงนี้ก็คือในเนื้อหามันนะก็คือพยายามอย่าใส่แบบณช่วงเวลานี้ในช่วงเวลานั้นเดือนนั้นอะไรเงี้ย
พยายามเขียนให้มันเป็นกลางๆเป็นข้อมูลที่เน้นแฟกต์เน้นinformation ไม่ต้องไปอ้างอิงอะไรมากยกเว้นว่ามันเป็นเรื่องของราคาหรือว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันเฉพาะเจาะจงมากๆจริงๆเนี่ยสามารถใส่ได้ครับเทคนิคที่ 4ก็คือเป็นเรื่องของการทำ on page นะก็คือ on page ควรจะต้องแข็งแรงมากๆเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการทำ SEO นะครับทำไตเติลที่มันน่าสนใจทำ meta description ที่มันดึงดูดมากๆแล้วก็สร้าง internal link ให้มันเชื่อมโยงกับเนื้อหาอื่นๆในเว็บไซต์นะครับอย่างที่บอกว่า evergreen มันมีส่วนที่จะ revisit ก็ได้แต่ว่าบางส่วนไม่ revisit ก็ได้เพราะฉะนั้นทำพวก on page ตั้งแต่แรกให้มันดึงดูดให้มันน่าสนใจให้มันมีประสิทธิภาพไปเลยนะครับก็จะทำให้คอนเทนต์เนี้ยมันมีการเรียกว่ามีประสิทธิภาพในระยะยาวละกันโดยสรุปเลยทั้งหมดทั้งมวลของเนื้อหาใน EP นี้เนี่ยอยากจะขอยกคำพูดที่ผมเคยพูดไว้เมื่อ EP ก่อนๆว่าคอนเทนต์ที่ดีมันไม่จำเป็นจะต้องไวรัลเสมอไปเพราะว่าเนื้อหาที่ได้รับความนิยมในช่วงสั้นๆมันอาจจะไม่ได้ให้ประโยชน์เท่ากับคอนเทนต์ที่สามารถสร้างคุณค่าได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เมื่อเรามีพื้นฐานเนื้อหาที่ดีอย่าง Evergreen Content แล้วเนี่ยแบรนด์เนี่ยก็จะสามารถต่อยอดแล้วก็พัฒนาเนื้อหาใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงสามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้อย่างต่อเนื่องด้วยโดยไม่ต้องสร้างทุกอย่างจากศูนย์ไม่ต้องมาคอยทำไวรัลหรือว่าทำเรียลไทม์คอนเทนต์ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับดังนั้นเลยเนี่ยการทำ Evergreen Content ก็เปรียบเสมือนการลงทุนระยะยาวที่ทุกแบรนด์ไม่ควรมองข้ามอย่างที่บอกนั่นเองนะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ละกันใครอยากรู้เรื่องไหนหรือว่าอยากให้พูดคุยเรื่องไหนเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้หรือใครมีไอเดียมีเทคนิคเกี่ยวกับ Evergreen Content ก็มาคอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันฝากติดตามทุกช่องทางของ Digital Break Time ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ